ต่อไปพระสงฆ์ท่านจะได้ให้พรขออนุโมทนายินดีกับคณะศรัทธาทุกท่านตั้งแต่มาพักที่สิงคโปร์วันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นวันสุดท้ายแล้วจะได้กลับไปเมืองไทยวันนี้แต่เมื่อมาเห็นศรัทธาเห็นความประพฤติเห็นการแสดงออกทางหมู่คณะศรัทธาทั้งสิงคโปร์ก็น่าอนุโมทนายินดีและก็ขออนุโมทนายินดีกับท่านสาธุชนทั้งหลายแต่ถ้าพวกเรามองในลักษณะภายนอกก็เหมือนว่าพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาส่งเสริมพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปแต่ที่จริงถ้ามองในมุมกลับที่นี่มันเป็นการที่พวกคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนเป็นผู้สร้างความดีบำเพ็ญความดีให้กับตนเองโดยเฉพาะแต่พวกเราทั้งหลายอาศัยพระศาสนาอาศัยทำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องประดับกายประดับวาจาประดับใจของตนเพราะฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายบำเพ็ญได้มากน้อยเท่าไหร่ความดีทุกประเภทตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลกราบไหว้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ว่าเราบูชาด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาการบูชาทั้งสองอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ชัดเจนว่าบูชาในพระศาสนาเป็นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธอุบาสกอุบาสิกาที่จะให้ความเคารพหรือว่าบูชาก็คืออามิสบูชาอย่างพวกเราทั้งหลายถือเป็นการปฏิบัติมีอาหารการบิณฑบาตแล้วก็วัตถุทายทานอะไรต่างๆอย่างที่ถวายทานไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ท่านถือว่าเป็นอามิสบูชาคือบูชาเพื่อให้ท่านภิกษุสงฆ์หรือวัตถุสิ่งของอะไรต่างๆจะได้อำนวยความสะดวกให้พระภิกษุสงฆ์ท่านได้บริหารทางร่างกายธาตุขันธ์ของท่านให้มีกำลังพอที่จะทำข้อวัดปฏิบัติในด้านพระศาสนาหรือบางท่านบางทีท่านได้รับเครื่องนุ่งห่มแล้วก็อาหารการบริโภคฉันอย่างนี้นะเมื่อร่างกายท่านมีกำลังท่านเอาร่างกายของท่านมาไหว้พระสวดมนต์มานั่งปฏิบัติบำเพ็ญภาวนาเมื่อจิตของท่านเกิดความสงบมีความสุขความเย็นใจเกิดขึ้นหรือว่าท่านบำเพ็ญถึงที่สุดได้วิมุตติพระนิพพานเมื่อไหร่ความดีทุกประเภทที่พวกเราได้ทั้งหลายได้ส่งเสริมได้ให้กำลังกายของท่านบุญกุศลเหล่านั้นก็ยิ่งเพิ่มยิ่งเติมให้พวกเราทั้งหลายมีส่วนในบุญนั้นยิ่งขึ้นไปนี่พูดถึงว่าบุญเกิดขึ้นจากด้านอามิสบูชาคือการถวายทานวัตถุสิ่งของอะไรต่างๆแต่ทางด้านปฏิบัติบูชาพวกเราทั้งหลายก็ได้กราบได้ไหว้ได้สวดได้สาธยายได้มีความเคารพนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยหรือพวกเราทั้งหลายระลึกอยู่ในคุณพุทโธธัมโมสังโฆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นหลักของการปฏิบัติบูชาเพื่อจะก้าวไปสู่ที่สุดวิมุตติคือพระนิพพานตราบใดที่ยังไม่ถึงที่สุดเมื่อไหร่ก็การบูชาทั้งสองอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับพวกเราผู้ที่ยังมีวัฏฏะยังมีภพชาติจะต้องท่องเที่ยวดำเนินไปอยู่แต่ด้วยอำนาจแห่งวิบากกรรมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการที่พวกท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญหรือปฏิบัติต่อพระศาสนาที่ผ่านๆมาหรืออย่างที่กระทำมาให้เห็นอย่างโดยเฉพาะวันนี้แหละก็ถือว่าเป็นการบูชาทั้งสองอย่างคือทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา
เพราะฉะนั้นด้วยอำนาจแห่งคุณความดีบารมีธรรมของพระศาสนาของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้บุญกุศลหรือว่าคุณความดีที่พระนาศรัทธาได้กระทำบำเพ็ญต่อคุณพระรัตนตรัยนี้จงเป็นอานิสงส์เป็นกองการกุศลที่เป็นกองกุศลที่กว้างใหญ่ไพศาลมีพละมีกำลังสามารถที่จะดลบันดาลให้พวกท่านทั้งหลายได้ประสบพบแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลตราบใดที่ยังไม่ถึงที่สุดวิมุตติพระนิพพานก็ขอให้ความดีบารมีธรรมด้วยที่พวกท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาและบำเพ็ญสืบต่อไปจงได้เป็นพละเป็นปัจจัยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ได้พบตั้งแต่สถานที่มีความสุขความสมหวังให้และพวกเราทั้งหลายจะได้ตั้งใจกระทำบำเพ็ญหรือสร้างความดีให้กับตนเองได้สะดวกยิ่งขึ้นและที่สุดวิมุตติพระนิพพานก็จะใกล้เข้ามากับพวกเราอยู่ทุกขณะเพราะฉะนั้นด้วยอำนาจแห่งความดีดังได้อธิบายมาขอให้พวกท่านทั้งหลายจงได้ประสบพบแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับตนเองตลอดถึงญาติพี่น้องพวกพ้องมิตรสหายทุกท่านทุกคนโดยทั่วหน้ากันเทินSo please, we prepare the monks who will be offering you the blessings in Pali as a means of expressing our appreciations and joy and the goodness that you have done today. Today is my last day in Singapore. After having visited Singapore, I have been able to see that all of you have tremendous amount of faith and goodness in your heart, especially from the way that you are conducting yourself, the way you uphold yourself. Everything about you are truly worthy of praise. In some ways, when we're looking at the way we are looking after our lives, we are coming to the monastery, we're doing things for the monastery, we are trying to nurture and uphold and support the Buddha Sasana so that it will be well sustained and well developed. But in truth, we are doing everything here so that we can accumulate more goodness for ourselves. We are doing things in a way that we are supporting and following the teachings of the Buddha. We are improving our body, our speech, and our mind so that they continue to be wholesome and well. We use the dana practice, sila practice, and bhavana practice, and the simple practice of simply just bowing. These are acts of goodness that we are always using to venerate. Now, there are two things that we are constantly doing very well here. One is Amisa Puja, which is offerings of gifts and objects and items like the food and alms round that you have been doing. The Sanghadana offerings that you have been supporting. These are all supporting the well-being of the Sangha. This will support them in their practice in their monkhood. This will allow them to nurture their sila and their sense of morality so that they can continue to practice and develop in their bhavana practice. So eventually their mind will become peaceful and experience that tranquility in one's practice. And eventually to be released from this round of samsara. One day in the future you may hear that so-and-so monk have attained or achieved or have realized certain good Dhamma qualities. You can even be proud of yourself that at one point in time, I was one of those people who supported and helped out and looked after those particular Sangha from Wat Pa Lelai. And another means of offering is the offerings of our own personal practice. By paying respect, by doing chanting, by having refuge in the triple gems. When we have refuge in the Buddha, Dhamma, and the Sangha, these are means of allowing our hearts and mind to eventually be free from suffering. Obviously, we all have our own particular karmas and consequences, the consequences that we have done from our past life. Now, this is the vipaka karma that we have to be patient with. But if we can sustain our goodness, try to continue our good offerings, both physically and mentally, to the Buddha, Dhamma, and Sangha,
And also, with all of the goodness that you are witnessing, the goodness of the Buddha, Dhamma, and Sangha, the goodness of all of the teachers before you, my goodness that I have accumulated, and all of the goodness that you all have accumulated. I'm sure all of this are the wealth of goodness that will be the supporting factors for all of you to continue to do well, be well, and eventually be free from all of the sufferings that you may or may not be experiencing. So in short, I would like to wish you all the well-being. May you continue to grow in the Dhamma. May you continue to have faith in the way that you are practicing, so that eventually you will reach this Nibbana. And may you always be surrounded by wholesomeness and goodness. May you always be well and happy to yourself and your families, always. Sadhu, sadhu, sadhu.